สวัสดีจ้าพี่ๆสวัสดี FC ของปามี่แล้วก็น้องลิซ่านะคะวันนี้น้องลิซ่าพาพี่ๆมาเที่ยวมารู้จักสถานที่แลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งของเขาเต่านะคะที่นี่คือยูเลกานะคะมีเครื่องดื่มนะคะอร่อยเย็นๆนะคะแล้วก็มีพิซซ่าด้วยนะวันนี้น้องลิซ่าก็ทำงานเสร็จแล้วนะคะรอบเช้าก็เลยพาน้องมาทานพิซซ่าหน่อยที่นี่พิซซ่าก็อร่อยนะคะอย่าลืมนะคะพี่ๆอย่าลืมแวะมาเที่ยวเช็คอินที่นี่นะคะยูริก้านะคะทะเลสวยนะคะพิซซ่าก็อร่อยนะคะโอเคค่ะน้องหิวแล้วบ๊ายบายนะคะพี่ๆบ๊ายบายค่ะ